เสียงของหมาป่าหรือว่าอาจจะเป็นหมาในที่มันหอนแว่วให้ได้ยินมาแต่ไกลกลางป่าลึกแห่งเทือกเขาหลวงในกลางเดือนมกราคมปี 2520เด็กเอาชาย4 คนที่กำลังเพิ่งเสร็จจากการกินมื้อค่ำซึ่งเป็นมื้อค่ำแรกกลางหุบเขาแห่งนี้พวกเขาถึงกับมองหน้ากันเหมือนเป็นการบอกให้ต่างคนต่างต้องเพิ่มความระมัดระวังชาย4 คนทั้งหนุ่มทั้งแก่อันประกอบด้วยลุงทองชายวัย40เชิดและปานไว้30ปลายและก็ดำรงหนุ่มใหญ่วัย50ต้นซึ่งเป็นต้นเรื่องของเรื่องราวในการเข้าป่าครั้งนี้จริงๆแล้วถ้าไม่ใช่เป็นเพราะว่าดารินเมียสาวร่างอวบของเขาได้ขอร้องแล้วล่ะก็ดำรงคงไม่มีทางที่จะดันด้นเข้ามาเพื่อที่จะมีความทุกข์ยากอยู่ในป่าแบบนี้หรอกแต่เป็นเพราะว่าว่านเสน่ห์จันทองที่ต้องใช้เป็นส่วนผสมหลักและก็สิ่งสำคัญในการปรุงยารักษาโรคร้ายที่ได้เกิดขึ้นกับปู่ของดารินนั้นซึ่งปู่อยู่ในเมืองนครทำให้ดำรงจำเป็นต้องว่าจ้างมืออาชีพ3 คนนี้ก็คือลุงทองเชิดและปานให้เข้าป่ามาในที่สุดและดำรงก็รู้จักมักคุ้นกับ3 คนนี้มาหลายปีดีดักเหมือนกันก็เพราะว่าดำรงนั้นเปิดร้านขายของป่าและก็รับซื้อของป่านั่นเองอีกทั้งเขายังรับซื้อพืชผลทางการเกษตรทุกชนิดอีกด้วยจึงไม่แปลกที่เขาจะรู้จักมักคุ้นกับใครต่อใครไปทั่วทั้งอำเภอเลยทีเดียวไม่มีอะไรดอกคุณดำรงอากาศมันหนาวเหน็บมันก็เลยหอนเห่านะไอ้พวกหมานี่นะแล้วก็เป็นการเรียกหาคู่ไปในตัวพรานทองหรือว่าลุงทองได้ปลอบใจดำรงซึ่งกำลังจิบชาร้อนๆอยู่ชานั้นดำรงชอบพกพามาเยอะเพราะเป็นคนที่ขาดชาไม่ได้อีกนานไหมลุงถึงจะเข้าไปถึงกลางเขาที่ว่ากันว่ามีไอ้ว่านจันทองนั้นน่ะดำรงถามก็ถ้าฝนไม่ตกลงมานะพรุ่งนี้เราออกเดินทางผมว่าคงไปถึงบ่ายๆโน้นแหละครับคุณดำรงลุงทองบอกอย่างคาดคะเนแล้วก็หันไปถามเชิดกับปานที่กำลังเติมเชื้อไฟพวกเองคิดว่าเราน่าจะไปถึงช่วงบ่ายทันไหมวะทันแน่นอนลุงทันเชิดและปานบอกพลางแง่หูฟังเสียงอะไรบางอย่างซึ่งตอนแรกเสียงนั้นก็ดังขึ้นอย่างแผ่วเบาแต่ต่อมาพวกเขาก็ค่อยๆได้ยินเสียงนั้นชัดขึ้นพวกแมลงกลางคืนที่กำลังขับขานบรรเลงกันอยู่ได้พากันหยุดเงียบกริบแม้แต่ใบไม้ก็แทบจะไม่กระดิกเชิดทำสัญญาณให้ทุกคนเงียบและก็ระวังตัวปืนในมือของ3 คนที่บังอยู่ที่ลำต้นไม้ก็คือลุงทองปานและเชิดปืนนั้นได้ถูกกระชากออกมาอยู่ในมืออย่างเตรียมพร้อมและเสียงนั้นมันเป็นเสียงร้องคำรามเสียงแผ่วต่ำที่สลับกับเสียงกู่ดังยาวมันดังอยู่อย่างนั้นและเหมือนกับว่าเจ้าของเสียงไม่ได้มีตัวเดียวซะแล้วเพราะว่ามันค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆและดังรอบๆที่พักของ4 คนเหมือนกับว่าตอนนี้พวกเขาโดนตัวอะไรสักอย่างแต่ล้อมไว้รอบแล้วอย่างไม่รู้ตัวระวังไว้พวกเราข้าว่าเราน่ะโดนล้อมแล้วว่ะลุงทองพูดเสียงแผ่วต่ำแกจ้องฝ่าความมืดไปรอบๆในขณะที่ดำรงเองก็ขยับลูกซองยาวในมืออย่างตื่นเต้นเสียงของเจ้าสัตว์ที่ยังมองไม่เห็นตัวนั้นมันช่างน่าสะพรึงจริงๆและเสียงนั่นกลับหยุดลงดื้อๆเหมือนกับว่ามันคอยดูท่าทีของฝ่ายมนุษย์เช่นกันเงียบจนได้ยินเสียงหายใจของตัวเองและพอเชิดกับปานขยับปากจะพูดเสียงกูร้องประหลาดก็กลับดังขึ้นรอบๆที่พักอีกครั้งเหมือนกับว่าพวกมันคอยมองดูมนุษย์อยู่ตลอดเวลามันจะเอายังไงวะไอ้ผีประหลาดนั่นน่ะ
ดำรงบ่นเบาๆให้พอได้ยินกันพลางร้องสั่งลุงทองผมว่าลุงลองฉายไฟเลยครับ เอามาตอนนี้แหละ เสียงใกล้ขนาดนี้นะผมก็กำลังคิดอยู่ว่าจะส่องมันพอดีเลยครับคุณดำรงเอาละปานเองช่วยฉายไฟพร้อมๆกันกับเชิดเลยนะข้ากับคุณดำรงน่ะจะยิงพวกเองระวังตัวด้วยนะได้ลุงสองคนรับปากต่างจัดการฉายไฟขึ้นพวกเขาฉายไปบนท้องฟ้าก่อนจะค่อยๆเบนลงมายังบริเวณรอบๆที่พักซึ่งคิดว่าเจ้าของเสียงสุดสะพรึงนั่นมันคงจะซ่อนตัวอยู่ทันทีและจากแสงไฟฉายแบบ5 ท่อน 2 กระบอกที่สาดออกไปเป็นลำให้ตายเถอะกลับไม่พบเจอเจ้าของเสียงอันน่ากลัวนั่นเลยมีเพียงแมกไม้เท่านั้นที่ลำแสงจากไฟฉายได้สาดปะทะไม่มีเงาร่างอันน่าสะพรึงใดๆสองคนกวาดลำแสงไปมาโจนตีท่วนก็กลับไม่มีวี่แววมันซ่อนได้ไวแท้จริงๆเราต้องระวังขั้นสุดแล้วล่ะเชิดพูดขึ้นอย่างรอบคอบผมว่าเราดับไฟก่อนแล้วก็ซุ่มเงียบไว้ผมว่าเดี๋ยวพวกมันต้องเผยตัวแน่ๆดำรงพูดทุกคนได้ทำตามในทันทีและผ่านไปร่วม15 นาทีเสียงเดิมก็ได้ดังขึ้นอีกครั้งมันร้องขยบประสาทรอบที่พักคราวนี้เสียงนั่นได้โหยหวนยิ่งกว่าเดิมซะอีกจนขนหัวลุกไปตามกันฉายไฟเร็วเชิดลุงทองสั่งเสียงเร็วปรือไฟฉายได้ถูกส่องไปอีกรอบอย่างรวดเร็วและก็เช่นเคยเงียบไม่มีอะไรปรากฏขึ้นทั้งนั้นลุงทองได้ทำในสิ่งที่ทุกคนคาดไม่ถึงแกได้ออกวิ่งไปยังราวไฟแล้วก็สั่งปานกับเชิดพวกเองช่วยส่องนำทางให้ข้าด่วนเลยนะส่องนำทางให้ข้าเลยข้าชักจะสงสัยอะไรซะแล้วเร็วเข้าก่อนที่มันจะหนีได้ทันแกพูดโดยไม่มีเวลาอธิบายอะไรแล้วก็เดินดุมๆกึ่งเดินกึ่งวิ่งไปข้างหน้าปืนในมือของแกอยู่ในท่าที่พร้อมจะทำงานได้อย่างรวดเร็วหากมีอะไรปรากฏอย่างกระทันหันเชิดกับปานนั้นได้เก็บความสงสัยไว้ในใจลุงทองได้สั่งเบาๆอีกครั้งปิดไฟก่อนเชิดเมื่อไฟฉายถูกดับลงรอบตัวคนทั้ง3ก็มืดสนิทเมื่อมองกลับไปยังที่พักก็มองเห็นเพียงแสงจากกองไฟที่ก่อไว้แล้วก็เต็นท์หลังเล็กๆ2 หลังแค่นั้นเวลาผ่านไปราวๆ5 นาทีเสียงสยองขวัญก็ได้ร้องขึ้นอีกครั้งแต่ว่ารอบนี้มันร้องแค่ด้านเดียวก็คือด้านที่ลุงทองซุ่มอยู่แล้วก็ดังห่างไม่เกิน10 เมตรเรียกว่าระยะใกล้มากๆเลยทีเดียวฉายไฟลุงทองสั่งไฟฉาย2 กระบอกได้สาดแสงตรงไปเบื้องหน้าและมันยังคงไม่เจออะไรกดไฟลงที่พื้นเชิดกดไฟลงที่พื้นแสงไฟได้กดลงเบื้องล่างระดับต่ำทันทีและนั่นลำแสงได้กระทบเข้ากับสิ่งหนึ่งมันมีลักษณะคล้ายสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือว่ากบแต่ให้ตายเถอะขนาดของมันใหญ่กว่ากบทั่วไปถึง2 เท่าเลยทีเดียวและตอนนี้มันกำลังอ้าปากส่งเสียงสยองอยู่พอดีที่แท้ไอ้กบเวนนี่เองที่ร้องปานพูดแต่ว่าทำไมตัวโตขนาดนี้ล่ะกับเต้าลูกแตงโมเลยโอ้ยขนลุกทั้ง3 คนได้ช่วยกันส่องไฟเพื่อสะกดเจ้ากบประหลาดไว้จนมันขยับหนีไม่ได้เพราะว่าโดนไฟส่องตาและทันใดนั่นเองที่บริเวณรอบๆก็ได้ปรากฏเสียงร้องแบบเดียวกันหันชวนคนหัวลุกเสียงนั่นก็ได้ดังระงมอีกครั้งเมื่อเห็นเพื่อนของมันคือเจ้ากบประหลาดตัวนี้ได้เหี่ยหายไปจับมันไว้เชิดลุงทองสั่งและเชิดก็คว้าหมับเข้าที่คอของมันพลางยัดใส่ถุงปุ๋ยที่เขาได้พกติดย่ามไว้เสมอเพราะเป็นถุงสารพัดประโยชน์และคราวนี้เจ้ากบผีก็ได้ส่งเสียงร้องลั่นป่า
ยางโหยหวนอยู่ในถุงจนเชิดอดขำไม่ได้ร้องกลับไปไอ้กบประหลาดเชิดว่าแต่3 คนก็ไม่ได้สนใจใยดีกบตัวอื่นอีกต่างพากันเดินลัดล้อกลับที่พักที่ยังเห็นไฟที่จุดไว้ลุงทองได้ตะโกนให้เสียงคุณดำรงเงียบไม่มีเสียงขานรับใดๆคุณดำรงเราได้ตัวไอเสียงสยองขวัญมาแล้วครับยังเงียบอีกจน3 คนชักจะเอะใจพรานทองรีบถลันเข้าไปดูที่ในเต็นท์หลังแรกขณะที่2 คนไปดูอีกเต็นท์และรอบๆไม่มีนี่ลุงแกไปไหนนะไปถ่ายหนักหรือเปล่านะข้าว่าไม่นะพวกเองมาดูนี่สิข้าพลาดแล้วที่ปล่อยให้คุณดำรงอยู่คนเดียวลุงทองได้พูดพลางชี้ให้ดูร่องรอยอะไรบางอย่างที่ทิ้งไว้เปลือกไปหมดหน้าเต็นท์นี่มันรอยเท้าคนนี่ลุงเชิดกับปานพูดเสียงสูงอย่างสนเท่มันก็เจ้าของไอ้กบนรกนี่ล่ะข้าเองนะเพิ่งนึกได้ก็ตอนที่เห็นรอยเท้านี่แหละข้าจะบอกให้พวกเองฟังคืออย่างนี้นะพรานอินปู่ของข้านะเคยเล่าให้ข้าฟังตอนที่แกยังมีชีวิตแกว่านะแกได้เจอไอ้พวกคนป่าเผ่าหนึ่งมันอยู่ในเขาหลวงนี่ละไม่มีใครก็ได้เจอมันไม่สูงสิงกับภายนอกแล้วก็ดุร้ายมากแกเล่าว่าพวกมันกินไม่เลือกกินดิบกินสุกได้ตลอดเวลาและมันก็หวงแดนหวงถิ่นหากใครล้ำกลับไปนะถ้าว่าเป็นผู้ชายทำไมล่ะลุงถ้าเป็นผู้ชายนะก็ว่าถ้ามันเป็นชายนะมันก็จะฆ่านะสิถ้าเป็นหญิงมันก็จะเอาไว้บำเรอกามปู่ของข้าเล่าไว้อย่างนั้นนะและก็ที่ข้านึกได้ก็เรื่องกบนี่ละมันเลี้ยงกบประหลาดตัวโตร้องเสียงน่ากลัวมันเลี้ยงไว้คอยล่าสัตว์ก็เหมือนที่เราเลี้ยงหมานั่นแหละและประจวบกับไอ้กบผีนี่ก็มาร้องแล้วยังมีรอยเท้านี่อีกมันก็ทำให้ข้านึกได้ซึ่งก็แสดงว่ามันเป็นพวกเดียวกันแน่ๆแล้วมันจะจับคุณดำรงไปทำไมล่ะลุงในเมื่อไม่ใช่ผู้หญิงสักหน่อยปานถามข้าเองก็ไม่รู้หรอกปานว่ามันจับไปทำไมอาจจะว่ามาไม่เจอใครก็เลยเอาไปก่อนเอาไว้ไปเป็นทาสเอาเป็นของเล่นหรือว่าอาจจะเอาไปกินข้าก็เดาไม่ถูกหรือว่าบางทีอาจจะเอาไปซ้อมเป็นเป้าซ้อมเป็นเป้าเด่นเล่นก็ได้บทละที่แน่ๆเราต้องรีบออกตามเดี๋ยวนี้เลยลุงทองพูดอย่างร้อนรนเดี๋ยวก่อนนะลุงเห็นไหมมันมืดขนาดนี้น่ะขนาดมือของตัวเองนะยังมองไม่เห็นเลยถ้าเราไม่มีไฟแล้วเราจะตามได้อย่างไรเราไม่ชำนาญแถวนี้นะเดี๋ยวก็ตกเหวตายกันหมดหรือไม่ก็ไปเป็นเหยื่อมันเปล่าถ้าว่าเราควรจะออกตามพรุ่งนี้เช้ามืดนะเราต้องตามช่วยแกแน่ๆเพราะว่าคุณดำรงเป็นเจ้านายเป็นคนจ้างเราและแกก็ดีมากใช่ไหมผมเชื่อว่าแกจะยังไม่ตายไม่เป็นอะไรเพราะถ้ามันจะฆ่านะมันคงฆ่าไปตั้งแต่ทีแรกแล้วเชิดพูดยืดยาวและอธิบายเหตุผลจริงของเองข้าเป็นกังวลก็เลยไม่ทันไตรตรองถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เช้ามืดรอออกตามให้ทันเอาไว้ถึงรังของมันเลยลุงทองบอกอย่างหนักแน่นคณะของลุงทองได้เดินกันมาในวันรุ่งขึ้นเพื่อออกตามดำรงและมาสะดุดกันอยู่ตรงหน้าผาตัดที่ตั้งขวางพวกเขาอยู่และที่เบื้องหน้านั้นก่อนจะถึงหน้าผามันก็คือเหวลึกที่มองลงไปเบื้องล่างแทบจะไม่เห็นอะไรเลยเมื่อปานได้ลองโยนก้อนหินลงไปปรากฏว่าเงียบฉี่ใช่แล้วมันเงียบสนิทไม่ได้ยินแม้เสียงหินกระทบดินแล้วมันหมายความว่าอย่างไรถ้าไม่ใช่มันลึกร่วมกิโลเมตรและถ้าคนรู้สัตว์แต่พลัดตกลงไปแล้วล่ะก็เนื้อตัวคงจะแหลกละเอียดเหมือนกับหมูบาช่อเลยทีเดียวเอาไงดีวะพวกเรารอยไอ้พวกคนป่ามันมาหยุดอยู่ตรงนี้แล้วก็หายไปเลยนะ
ลุงทองปรึกษาเชิดกับปาดอย่างกระตุ้มใจเลือกดูดวงตะวันน่าจะไม่เกินบ่ายโมงถ้าจะหาทางลงไปคงจะต้องใช้เวลาดังนั้น3 คนจึงหยุดปรึกษากันบริเวณริมปากเหวนั่นเองและเชิดที่ตาไวก็เหลือไปสังเกตเห็นสิ่งหนึ่งเข้าโดยบังเอิญเชิดได้ชี้ให้ทุกคนดูมันคือต้นไม้ต้นเล็กๆขนาดนิ้วชี้ที่ถูกหักส่วนยอดลงทุกคนตรงเข้าไปดูรอยหักยังสดๆไม่น่าจะเกิน3-4 ชั่วโมงลุงทองดิดนิ้วปอกได้ร่องรอยแล้วรอยกิ่งไม้หักนี่ต้องเป็นฝีมือคุณดำรงแน่ๆเชิดน้ำมันตาไวจริงๆดำรงน่ะถูกพามาทางนี้แหละแต่ว่าพวกเราจะมัวดูรอยกิ่งไม้อย่างเดียวน่ะไม่ได้นะข่าว่าเราต้องดูร่องรอยอื่นๆด้วยนะคุณดำรงน่ะคงไม่มีโอกาสหักกิ่งไม้บ่อยนักหรอกเพราะว่าโดนคุมตัวไปใช่ไหมพวกเราใช่ลุงปานตอบอย่างเห็นด้วยบางทีนะเราต้องดูร่องรอยอื่นๆที่คุณดำรงทิ้งไว้เดี๋ยวเราก็ค่อยแก้กันไปนะปานว่าอย่างมีความหวังขึ้นมาเอาล่ะไปต่อกันเลยว่าลุงทองว่าเราต้องตามให้ทันค่ำนี้เอ็งไหวไหมเชิดไหวอยู่แล้วลุงชีวิตคนสำคัญกว่าเชิดพูดและปานก็พยักหน้ารับลุงทองเดินตามรอยกิ่งไม้ที่หักและพงหญ้าที่ลู่เป็นทางบางช่วงมันมีรอยที่จงใจเหยียบต้นไม้เล็กๆให้ล้มราบเป็นที่สังเกตรอยเดินนั้นเดินไปตรงลงทางด้านล่างซึ่งเป็นที่ตรงกันข้ามกับหน้าผานั้นเรื่อยๆเรียกว่าเป็นทางที่ขนานกับผาสูงแต่ลงต่ำไปตามลำดับและที่ทางอ้อมโค้งแห่งหนึ่งหลังจากที่พากันเดินมาได้ราวๆ1 กิโลทั้ง3 คนก็พบกับเศษผ้าขาดซึ่งติดอยู่กับกิ่งไม้เตี้ยๆทั้ง3จำได้ว่าเศษผ้านั้นมันเป็นส่วนหนึ่งของเสื้อที่ดำรงสวมใส่ชัดเจนเชื่อว่าคุณดำรงตั้งใจทำไว้เพราะว่าเป็นช่วงเลี้ยวโค้งน่ะมันมีทางแยก2 ทางแกคงจะหวังว่าเราจะตามมาจะได้ตามถูกโธ่เอ้ยน่าสงสารเหลือเกินคุณดำรงรอพวกเราก่อนนะเรากำลังจะไปช่วยคุณแล้วเชิดพูดอย่างสงสารแต่ทางนั้นได้ดิ่งลงไปเรื่อยๆจนผ่านไปอีกราว1 กิโลก็มาพบว่าได้ออกสู่ทางโล่งพ้นจากเขตป่าทึบมันเป็นป่าโปร่งมีแต่ต้นไม้ประเภทสนภูเขาซึ่งขึ้นสลับกันกับไม้เล็กๆอื่นๆมีเสียงนกร้องเสียงแซ่ไปหมดยังมองเห็นกระรอกกระแตที่พากันหากินลูกสนที่มีอยู่ดาดดื่นมันช่างเป็นธรรมชาติที่งดงามยิ่งนักถ้าเป็นยามปกติแต่ว่าในยามหน้าสิวหน้าขวานแบบนี้3 คนไม่มีเวลาชื่นชมมากนักมีเสียงฟ้าร้องมาไกลๆทำให้ทั้ง3ยิ่งเป็นกังวลและเมื่อพากันเดินแกะรอยกันไปได้ไม่ไกลก็พบกับทางเดินใช่แล้วมันเป็นทางสัญจรเล็กๆของมนุษย์ที่พาลัดลงไปยังหุบเบื้องล่างทุกคนได้เดินตามกันไปอย่างระมัดระวังตัวเต็มที่จนในที่สุดเมื่อราวๆ5 โมงเย็นพวกเขาก็พบว่าทางน้อยนั้นได้พาพวกเขามาถึงสะพานธรรมชาติที่เป็นต้นไม้ยักษ์ขนาด3 คนโอบซึ่งได้ล้มพาดขวางระหว่างหุบเหวทั้ง2 ฝั่งและก็แน่นอนว่าพวกคนป่าที่ได้จับตัวดำรงมาต้องใช้สะพานแห่งนี้เป็นทางเข้าออกอย่างแน่นอนเชิดได้ให้สัญญาณทุกคนหยุดและแอบตัวเองเข้าบังใต้ต้นไม้ใหญ่ก่อนที่จะปรึกษาหารือกันอีกครั้งเราจะปลีพรามเข้าไปไม่ได้แน่นะตอนนี้ข้าว่ามันต้องมียามเฝ้าอยู่จุดใดจุดหนึ่งแถวนี้แน่ๆไม่ไกลจากสะพานดอกดังนั้นเอาไงดีวะลุงทองถามทั้ง2ก็รอให้มืดก่อนลุงเราจะไปตอนมืดจะไปยังไงล่ะเชิดในเมื่อเราน่ะใช้ไฟส่องก็ไม่ได้มันจะเป็นจุดสังเกต
ลุงทองท้วงออกมาแต่ว่าเชิดยิ้มและพยักพเยิดไปทางปานลุงลืมไปแล้วหรือว่าเราน่ะมากันกับทหารพรานเก่าไอ้ปานน่ะมันมีเพื่อนเป็นทหารฝรั่งเยอะปานเอ็งลืมของเล่นของเอ็งแล้วหรือเชิดถามเตือนความทรงจำแต่ปานก็ดูเหมือนจะเพิ่งนึกได้โอ้ตายจริงข้าลืมไปสนิทเลยเมื่อคืนก็ลืมสนิทตอนที่ลุงจะให้ตามกลางคืนน่ะนี่เพิ่งนึกได้จริงๆลืมอะไรวะปานลุงทองถามและแทนคำตอบปานได้ล้วงเอาของบางอย่างออกมาจากเป้หลังมันเป็นกล่องหนังเล็กๆขนาด2 นิ้วและเมื่อเปิดซิปออกมาลุงทองก็เห็นว่าเป็นแว่นตาแปลกๆอยู่4-5 อันหุ้มด้วยวัสดุกันกระแทกอย่างดีปานได้พูดว่าแว่นนี้น่ะเพื่อนของผมเพิ่งเอามาฝากก่อนที่ว่าจะเข้าป่านี่ละมันเอามา2 กล่องผมน่ะยัดเข้าใส่เป้กล่องนึงยังไม่ได้แกะดูเลยนะแต่เห็นว่าอาจจะใช้ได้ก็เลยเอามาเล่นๆนึกไม่ถึงว่าคืนนี้นะพวกเราจะได้ใช้แล้วแว่นอะไรของเองวะปานให้ความหน่อยสิวะข้างงว่ะลุงทองพูดเองบอกลุงหน่อยสิเชอได้มันเป็นแว่นอินฟราเรดนะลุงมองเห็นได้ในเวลากลางคืนเห็นสบายเลยนะโดยเฉพาะถ้ามีอะไรเคลื่อนไหวจะเห็นได้ชัดเป็นพิเศษลุงทองอุทานอย่างดีใจวิเศษมากไอ้น้องแก้วเรานะมีของวิเศษแบบนี้ทุกอย่างต้องสะดวกโยทินแน่ใช่ลุงยังมีของเล่นอื่นอีกนะปานพูดผมน่ะเอาพลุควันมาด้วยแล้วก็ระเบิดควันมาด้วยระเบิดไฟก็มีนะน้องๆระเบิดนาปาล์มเลยทีเดียวล่ะลูกของมันน่ะเท่ากับลูกมะนาวเองผมเอามาอย่างนั้นแหละกันพลาดอะไรของเองวะระเบิดนาปาล์มลุงทองถามปานหัวเราะพรางบอกเสียงเบาๆมันก็เป็นระเบิดไฟยังไงล่ะลุงปลาทั้งปลาน่ะโดนเข้าสัก2-3 ลูกรับรองไม่เหมือนไฟป่ารุนแรงยังไงอย่างนั้นเลยล่ะโอ้ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าใช้เลยปานข้าเสียดายป่าแน่นอนลุงเราจะใช้เมื่อเราหมดหนทางเท่านั้นปานรับเสียงหนักแน่นแล้วก็รีบเงียบเสียงลงเมื่อมองไปยังฝั่งตรงข้ามที่สะพานนั่นดูเหมือนว่าจะมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นแล้วมันเป็นเงาแวบๆเหมือนเงาคนเงียบไว้เสียงปานพูดแผ่วๆและอากาศที่เริ่มขมุกขมัวก็ทำให้3 คนต้องเพ่งมองกันอย่างลำบากแต่ปานก็เลยส่งแว่นอินฟราเรดให้กับทั้ง2 คนทั้งหมดได้ลองสวมแว่นแต่ก็มองไปยังจุดเดิมคราวนี้กลับเห็นได้อย่างสบายๆเหมือนกับว่าเป็นเวลาเย็นที่ไม่มีแสงแดดแต่ทั้งหมดก็มองเห็นเจ้าสิ่งที่เคลื่อนไหวแล้วมันค่อยๆปรากฏตัวขึ้นที่ริมเหวให้เห็นเป็นรูปร่างตะคุ่มและขอบรอบๆของรูปร่างนั้นก็เป็นเงาสีแดงเหมือนกับสีรังสีนั่นเองเฮ้ยนั่นมันหมีควายนี่วะลุงทองอุทานพลางเป่าปากทุกคนมองดูหมีควายตัวใหญ่ที่มันป้วนเปี้ยนทำท่าจะตรงมายังฝั่งด้านนี้แต่แล้วมันก็เปลี่ยนใจได้เดินหายลับไปตามริมขอบเหวแล้วก็เงียบไปในที่สุดตอนนี้ข้าว่าเราจัดการมื้อเย็นกันก่อนนะแล้วก็รีบไปกันเลยเวลาไม่คอยท่านะลุงทองบอกดังนั้นทั้งหมดก็เลยลงมือกับมื้อเย็นอย่างรีบร้อนด้วยมาม่าและปลากระป๋องคนละ2 ถ้วยตามด้วยกาแฟกระป๋องสำเร็จรูปใช้เวลาแค่10 นาทีทุกคนก็พร้อมไปต่อ3 คนได้ไต่สะพานธรรมชาติมาอย่างระวังสุดขีดจนเมื่อพ้นสะพานมาแล้วถึงค่อยหายใจหายคอได้คล่องขึ้นก่อนที่จะข้ามไปเชือกได้จัดการใช้เชือกเส้นขนาดนิ้วก้อยแต่ว่าแข็งแรงมาก2 เส้นที่เขาพกพามาด้วยมัดติดกับโคนไม้ฝั่งเดิมแล้วก็เดินข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามจนเมื่อถึงก็ผูกกับต้นไม้อีกต้นตรงโคนแล้วก็ได้ใช้ใบไม้ปิดคลุมที่โคนไว้เป็นการอำพรางทั้ง2 เส้น
ซึ่งแน่นอนว่าจะไม่มีใครมาพบเห็นได้เลยว่ามีเชือกผูกโยงอยู่ซึ่งเป็นการทำไว้กันผิดพลาดหรือฉุกเฉินกรณีสะพานซึ่งเป็นต้นไม้นั้นได้ขาดลงหรือว่าเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ซึ่งเป็นความรอบคอบของเขาเสมอมาแต่ละคนก็เด่นกันคนละด้านจึงทำให้พวกเขามั่นใจกันมากเมื่อมารวมตัวกันแว่นวิเศษได้ช่วยได้มากจริงๆทุกคนเดินกันเหมือนกับเดินในตอนกลางวันแต่แค่ราว5 นาทีปานก็ได้สะกิดทุกคนให้ดูมันเป็นเพิงหยาบๆที่ทำแอบอยู่ข้างจอมปลวกใหญ่ลักษณะเหมือนกับเป็นป้อมยามดีๆนี่เองนั่นไงข้าว่าแล้วว่ามันต้องมียามลุงทองว่าแล้วก็ทำสัญญาณเอามือปาดที่คอให้2 คนดูหมายความว่าให้จัดการแต่ไม่ต้องถึงตาย3 คนย่องเข้าไปก็ได้เห็นมีมนุษย์ประหลาดผู้ชายนั่งอยู่ในเพิงหยาบๆนั่นมันกำลังดูดอะไรบางอย่างอยู่ในบ้องไม้ไผ่คล้ายๆคนกำลังดูดกัญชาแต่ว่ากลิ่นที่ออกมานั้นไม่ใช่กลิ่นกัญชาแต่เป็นกลิ่นที่ชวนคืนเหียนเป็นอย่างยิ่งเมื่อมองดูรอบๆอย่างดีก็พบว่าไม่มีคนอื่นแล้วเชิดก็เลยจัดการกับมันทันทีเขาตรงเข้าล็อกคอทางด้านหลังอย่างฉับพลันทันใดในขณะที่ปานก็ตรงเข้าตุ้ยท้องของมันอย่างหนักหน่วง2 ทีร่างประหลาดที่มีจมูกโตยาวก็งอเป็นขี้กล้องสุดนวบลงเชิดยังคุ้มเชิงอยู่ในขณะที่ปานมัดข้อมือของมันอย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้ผ้าเทปปิดปากของมันแล้วก็มัดที่ลำตัวของมันเข้ากับเสาเพิงนั่นเอง3 คนได้มองเจ้าคนป่าประหลาดจมูกโตอย่างสนใจแล้วก็ค้นไปรอบๆตัวของมันแต่ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจมีเพียงเขาควายยาวงอนที่ตกอยู่ข้างบ้องไม้ไผ่ไอ้หมอนี่คงใช้เขาควายนี่แน่ๆเอาไว้ส่งสัญญาณนะลุงทองบอกพรางพูดต่อว่าไปต่อเลยพักพวกทั้งหมดเร่งรุดต่อไปท่ามกลางความมืดมิดซึ่งถ้าหากว่าไม่มีแว่นวิเศษสวมใส่แล้วล่ะก็จะมองไม่เห็นแม้แต่แขนของตัวเองและคงจะเดินตกเหวตกเขาไปตายแน่ๆจนเดินฝ่าความมืดมาได้ราวๆกิโลหูของทุกคนก็ได้ยินเสียงเป่าขอควายดังขึ้นมันดังขึ้นทันทีในรัศมีไม่น่าจะเกิน300 เมตรยุ่งแล้วเราถูกพบเห็นแล้วปานบอกอย่างเจ็บใจนึกไม่ถึงว่าจะถูกพบเจอเพราะความประมาทเลินเล่อคิดว่าความมืดจะช่วยพรางตัวแต่ลืมคิดไปว่าพวกจมูกโตนั้นอยู่ป่ามาทั้งแต่เกิดพวกมันก็มองเห็นในความมืดได้เชกเช่นกันโดยไม่ต้องใช้แว่นแต่อย่างใดเสียงเป่าขอควายดังทีๆแล้วก็เงียบไปอย่างน่าพิศวงไปต่อไอ้น้องไหนๆก็ลุยกันแล้วเตรียมพร้อมเต็มอัตราศึกลุงทองสั่งการในฐานะหัวหน้าทีมทั้งหมดได้มุ่งหน้าต่อไปปืนในมือจ้องไปข้างหน้าอย่างระมัดระวังซึ่งถ้าหากมีอะไรไม่ชอบมาพากลเป็นรถลูกก้าวซาดกระจุยแน่ๆส่วนปานนั้นให้เอามือตบกลำดูระเบิดในกระเป๋าเป้เพื่อความอุ่นใจแต่ช่างหน้าแปลกสิ้นดีตลอดทางที่มุ่งลงไปข้างหน้าลงด้านล่างเรื่อยๆนั้นรับไม่มีการขัดขวางใดๆสายตาของทั้งหมดได้มองเห็นแสงไฟแล้วเป็นแสงจากกองไฟกองใหญ่แน่ๆเพราะมันลุกโผล่สว่างไสวมองเห็นได้ในระยะไกลทั้งหมดได้หยุดกันอีกครั้งเพื่อวางแผนการก็มองเห็นทางเดินแล้วอ่ะตรงทางขวามือของเราน่ะจะเดินแอบข้างทางเข้าไปเมื่อไปถึงเราจะมอบซุ่มดูเหตุการณ์แล้วก็ค่อยๆเลาะหาคุณดำรงเราคงทำได้แบบนี้ล่ะเพราะว่าพวกมันคงจะรู้ตัวแล้วลุงทองพูดมันก็ใช่นะที่ลุงว่าแต่ว่าบางทีเสียงเป่าของควายนั่นนะอาจจะไม่เกี่ยวกับเราก็ได้
มันอาจจะไม่เกี่ยวก็ได้นะลุงนะเพราะไม่เห็นว่าจะมีไอ้พวกจมูกโตนะออกมาสกัดเลยหรือว่ามันจะรอให้เราเข้าไปเชิดว่าถึงรอก็ต้องเข้าไปอยู่ดีไว้เชิดคุณดำรงไปอยู่กับมันเราต้องเข้าไปเอาแกมาให้ได้ป้านพูดไปกันเถอะพวกเราจะวิ่งเข้าไปแล้วก็หยุดวิ่งแล้วก็หยุดป้านบอกแล้วก็นำยุทธวิธีบางอย่างออกมาฉายแต่ก็ดีเหมือนกันนะวิ่งหยุดจะได้ไม่เป็นเป่านิ่งลุงทองเห็นด้วยแต่ทุกคนก็เริ่มออกวิ่งทันทีจนใกล้เข้าไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ได้ยินเสียงพูดคุยเสียงหัวเราะต่อกระซิบแต่เสียงกลองก็ดังแว่วได้ยินชัดขึ้นเรื่อยๆจนอีกแค่ราวๆ300-400 เมตรมันจะถึงชุมนุมของพวกจมูกโตที่มองเห็นกองไฟกองโตชัดขึ้นอยู่กลางลานทั้งหมดยืนแอบอยู่ที่โคนไม้และก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อที่ด้านหลังของแต่ละคนกลับปรากฏมีพวกจมูกโตยืนอยู่เหมือนกับเงาปีศาจและพวกนั้นได้ใช้ปลายหอกแหลมเปียบจี้เข้าที่กลางหลังของแต่ละคนปลายหอกนั้นได้กดลงจนเจ็บจี๊ดๆและพวกคนป่าจมูกโตก็ได้ทำสัญญาณให้3 คนเดินตรงเข้าไปยังกองไฟเสร็จมันจนได้ทำไมเราไม่รู้ตัวเลยวะนี่ปานพึมพำพอได้ยินกัน3 คนก็มันเป็นพวกผีป่าไอ้พวกนี้น่ะเอาละมีสติเข้าไว้พวกเราเชิดปลุกปลอบทั้งที่ยังมองไม่เห็นทางที่จะสลัดหนีไปได้เลยเพราะตอนนี้ไอ้พวกจมูกโตได้เข้ามารุมล้อมทุกทิศทุกทางจน3 คนตกอยู่กลางวงล้อมซะแล้วเหมือนกับไข่แดงที่มีไก่ขาวล้อมรอบไม่มีผิดไอ้นรกเอ้ยพวกเองจะทำอะไรกับพวกข้าแล้วคุณดำรงล่ะโธ่เฮ้ยป่านนี้คงลงหม้อไปแล้วไม่น่าเลยคุณดำรงลุงทองด่าเอ็ดอึงและลงท้ายด้วยความเป็นห่วงดำรงและทันใดนั่นท่ามกลางวงล้อมของพวกจมูกโตหันดำคลึกไปหมดหูของทุกคนก็ได้ยินเสียงร้องเรียกดังออกมาจากบริเวณกระท่อมหลังใหญ่ทรงเหลี่ยมที่อยู่ใกล้ๆกับกองไฟลุงทองเชิดปานทางนี้นั่นมันเสียงของดำรงชัดๆคุณดำรงทุกคนตะโกนอย่างดีใจและอึดใจต่อมาภาพที่ทุกคนได้เห็นได้ทำความประหลาดใจอย่างยิ่งในสายตาของพวกเขาก็คือว่าดำรงกำลังนั่งเอเต้อยู่บนระเบียงสูงของบ้านและข้างกายของเขามีสาวสวยหลายคนคอยปรนนิบัติพัดวีคนที่นั่งติดกับเขาคงจะเป็นหัวหน้าเพราะว่าดูดีกว่าคนอื่นๆและก็มีสาวๆคนอื่นคอยพี่นอกพี่เทาอยู่ใกล้ๆคอยรับคำสั่งสตรีเหล่านั้นรวม50 คนช่างแตกต่างจากเจ้าจมูกโตอย่างสิ้นเชิงพวกนางสาวสวยนุ่งกระโจมอกด้วยผ้าคล้ายๆผ้าถุงแต่ที่ศีรษะก็มีพวงดอกไม้ร้อยรอบๆอย่างสวยงามและหอมกลุ่นผู้หญิงที่นั่งชิดติดกับคุณดำรงอยู่นั้นได้ทำสัญญาณให้พวกจมูกโตนำเอา3 คนก็คือเชิดพรานทองและก็ปานให้ขึ้นไปนั่งกับดำรงและทันใดนั่นเราสาวๆที่ยืนรออยู่ก็ตรงเข้ามาประคองแต่ละคนแล้วก็พาเข้านั่งประจำที่ซึ่งมีทั้งอาหารและเครื่องดื่มวางอยู่ละลานตาเต็มไปหมดมีทั้งสัตว์ป่าเช่นพวกเก้งหมูนกแล้วก็น้ำผึ้งสดๆแล้วก็มีพวกเนื้อตุ๋นต่างๆผสมกับสมุนไพรมันส่งกลิ่นหอมยั่วน้ำลายจนทั้ง3 คนต้องกลืนน้ำลายลงคอดังเอื้อกอย่างไม่อายนี่มันอะไรกันนี่คุณดำรงผมงงไปหมดแล้วล่ะลุงทองถามใจเย็นๆลุงทองตอนแรกนะที่โดนจับมานะผมเองก็คิดว่าคงจะไม่รอดแล้วก็งงเหมือนลุงนั่นแหละคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้นะผู้หญิงที่นั่งกับผมน่ะเธอมีชื่อว่ารินลานีเป็นเจ้าชีวิตของพวกจมูกโตที่นี่
สตรีอื่นๆก็เป็นบริวารของเธอนะลุงไอ้พวกจมูกโตน่ะเป็นพวกระดับล่างขอให้ทำตามคำสั่งเธอมียานวิเศษแล้วก็อำนาจลึกลับเธอรู้เธอเห็นการล่วงล้ำของพวกเราแล้วก็ได้ให้พวกจมูกโตน่ะไปจับตัวผมมาเห็นเธอบอกผมว่าพวกลุงน่ะจะตามมาติดๆก็เลยจัดเลี้ยงรอนี่แหละอ้าวแล้วเธอจับกุมคุณมาทำไมล่ะคุณดำรงเชิดถามในขณะที่เราสาวๆก็เริ่มดื่มเหล้าแปลกๆให้พวกเขาดื่มอย่างเอาอกเอาใจก็เธอเขาบอกผมน่ะว่าผมก็คือคู่ชีวิตของเธอรอมานานแล้วลุงทองส่งเสียงในลำคอพรางพูดว่าแต่ว่าคุณดำรงน่ะคุยกับเธอรู้เรื่องหรือใช่เชิดพูดขึ้นบ้างในขณะที่ปานกำลังเคี้ยวหมูย่างตุ้ยอย่างอร่อยล้ำเธอพูดกับผมทางกระแสจิตนะลุงและผมก็รับคลื่นนั้นได้และทุกคนที่นี้น่ะก็จะคุยกันเข้าใจด้วยพลังที่เธอสร้างไว้รอบๆผมเองก็งงนะเหมือนกับลุงนั่นแหละแต่ว่าเมื่อนึกถึงที่ท่านอาจารย์พระธุดงค์น่ะท่านเคยสอนผมเรื่องพวกนี้ก็ทำให้ผมพอจะเข้าใจอยู่บ้างนั่นแหละเชิดถ้าคลื่นตรงกันจะภาษาอะไรก็คุยกันได้หมดอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง3 คนรำพึงลุงทองได้ถามดำรงเบาๆว่าก่อนแล้วคุณจะเอายังไงต่อล่ะคุณดำรงผมว่านะเราก็ต้องแกล้งยอมไปก่อนลุงแล้วก็ค่อยหาวิธีกลับบ้านเราดำรงพูดโดยหลีกเลี่ยงคำว่าหนีเพราะกลัวลินลานีจะเข้าใจเพราะว่าเธอนั้นมีพลังจิตและดูเหมือนลินลานีจะไม่ได้สนใจอะไรในการสนทนาของพวกเขาเธอกำลังตกอยู่ในห้วงเหวแห่งความสุขที่ได้เจอคนรักเก่าในภพชาติที่แล้วตามความเชื่อของเธอมือของเธอได้เกาะกุมอยู่ที่มือของดำรงตลอดเวลาและก็คอยป้อนเครื่องดื่มและอาหารให้เขาเช่นเดียวกับสาวๆที่แวดล้อมอยู่ต่างก็คอยบริการ3 คนอย่างเต็มที่เรียกว่าเหตุการณ์มันต่างจากเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านั้นอย่างกับหน้ามือเป็นหลังมือตอนนี้พวกเขาเหมือนกับเป็นพระราชาในขณะที่พวกจมูกโตน่าเกลียดเหมือนกับเป็นข้ารับใช้แต่ดูแทบจะไม่มีพิษสงอะไรลิลานีกับผมน่ะรู้เห็นการมาของลุงที่อยู่กลางทางแล้วล่ะนะลุงน่ะคงจะได้ยินเสียงเป่าขอสัตว์นั่นละพวกพลซุ่มยิงของเธอน่ะได้ส่งสัญญาณบอกมาและพวกสาวๆทางนี้ก็ได้เตรียมการต้อนรับยังไงล่ะลุงดำรงบอกทำให้3 คนถึงกับหายสงสัยว่าทำไมถึงไม่มีเหตุการณ์อะไรร้ายแรงที่แท้พวกเขาปล่อยให้เข้ามาตามอัธยาศัยแต่ก็ตามบัญชาของราณีหรือว่าราชินีของพวกเขานามว่ารินลานีนั่นเองเสียงกลองเสียงเคาะไม้ไผ่ดังรัวเป็นจังหวะกระชั้นทีพวกสาวๆที่ทยอยออกมาจากที่พักและพวกจมูกโตเริ่มต้นเต้นรำกันรอบๆกองไฟอย่างเมามันจนคนทั้ง4อดที่จะเข้าไปร่วมเต้นด้วยไม่ได้ในที่สุดดำรงลุงทองเชิดและปานก็ได้ลงไปเต้นรอบๆกองไฟโดยมีสาวๆรวมถึงลินานีได้ลงไปเต้นด้วยเป็นคู่ๆอย่างมีความสุขทั้งหมดได้ดื่มกินและเต้นไปเรื่อยๆพวกจมูกโตก็ได้ดื่มสุราซึ่งเป็นสุราผลไม้ที่มีอยู่ในถังใหญ่หลายถังพวกเขาต่างก็ดื่มและกินกับแกล้มกันยังมีความสุขและทุกคนรวมทั้งอาคันตุกะทั้ง4ต่างก็เริ่มเมากันแล้วทีนี้ไม่มีใครสนใจใครทุกคนสนุกสนานเฮฮาทั้งหญิงทั้งชายพวกที่เมาก็ค่อยๆล้มฟุบลงรอบๆกองไฟและนอนหลับไหลกอดกายกันไปน้ำรงลุงทองเชิดและปานต่างก็เมาแทบจะคล้องสติไม่อยู่เพราะว่าโดนป้อนถึงปากจอกแล้วจอกเล่าทั้ง4 คนจำได้รางๆก่อนจะหลับไปว่าได้ถูกประคองกอดเข้าในกระท่อมพ
วกเขาได้ถูกประคองกอดเข้าในกระท่อมซึ่งตั้งอยู่แต่ละหลังโดยสาวงามทั้งปวงแต่หลังจากนั้นก็จำแทบไม่ได้ว่าได้ทำอะไรลงไปบ้างก่อนที่จะพับหลับไปในที่สุดรุ่งเช้าทุกคนตื่นขึ้นมาอย่างโผเพแต่ยังไม่ทันได้ลุกจากที่นอนดำรงก็ถูกลิลานีที่นอนอยู่ข้างๆหล่อนได้ปรนนิบัติเขาอีกด้วยแรงฤทธิ์ตัณหาของหล่อนและอีก3 คนก็คือลุงทองเชิดและปานก็ไม่ได้แตกต่างกันจนเป็นระยะเวลา3 วันเต็มๆที่ทุกคนแทบจะไม่ได้ออกจากห้องเลยต้องคอยเป็นทาสปลนเปลือสวาดให้กับสตรีงามทั้งหลายนั้นเพราะว่าพวกเธอจะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาพวกเธอจะเชยชมชายทั้ง4กันแทบจะไม่ได้หยุดพักเลยคนทั้ง4จะได้เจอกันตอนกินอาหารเย็นเท่านั้นและคืนนี้ก็เป็นคืนที่4เป็นช่วงหัวค่ำทั้ง4กำลังนั่งกินอาหารอย่างดีที่พวกจมูกโตเตรียมไว้ให้โดยเราสาวๆได้นำมาเสิร์ฟพวกเขาส่วนรินลานีคืนนี้ไม่ทราบหายไปไหนเชิดได้ถามปัทมาสาวคู่ขาของเขาคนแรกปัทมาได้ตอบว่าท่านแม่รินลานีนะได้ไปบำเพ็ญพลังจิตเพราะว่าคืนนี้เป็นคืนจันทร์เพ็ญจันทร์เต็มดวงท่านแม่ต้องไปบำเพ็ญจนถึงเที่ยงคืนโน้นแหละท่านอ๋อแล้วพวกเธอไม่บำเพ็ญด้วยหรือดำรงถามไม่หรอกพวกเราไม่ได้มีฤทธิ์เดชอันใดไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นล่ะท่านเรานะดูดพลังจากพวกท่านก็เพียงพอแล้วล่ะปัทมาตอบอย่างซื่อๆและธรรมดาอ้าวแล้วถ้าพวกเราไม่มาที่นี่ท่านจะดูดพลังจากที่ไหนล่ะจากพวกจมูกโตหรือปานถามขึ้นบ้างเราไม่ข้องแวะกับไพร่เลวแบบพวกจมูกโตหรอกนะแต่ว่าพวกจมูกโตน่ะจะเป็นผู้ที่ต้องออกไปหามาให้เราปีหนึ่งก็ได้หลายคนแต่ว่าสำหรับพวกท่านเป็นพวกชั้นดีที่สุดที่ผ่านมาพวกที่แล้วมาน่ะเป็นพวกชาวป่าธรรมดาปัทมาตอบอ๋ออย่างนั้นเองปัทมาเดี๋ยวให้เพื่อนเธอกลับออกไปก่อนนะแล้วฉันจะคุยอะไรกับเธอบางอย่างได้ไหมเชิดถามพรางจ้องตาปัทมามีอะไรหรือท่านมีสิเอาเป็นว่าเมื่อเพื่อนเธอได้ลงจากเรือนนี้แล้วเราก็จะบอกเกี่ยวกับพลังที่จะให้เธอนั่นแหละเมื่อปัทมาได้ยินคำว่าพลังทำให้เธอรู้สึกมีความต้องการขึ้นมาทันทีจนเมื่อสาวๆได้พากันยกสำรับกับข้าวที่เหลือออกไปเชิดจึงได้เริ่มแผนการทันทีเอาล่ะปัทมาพวกเรา4 คนต่างก็เห็นใจเธอที่ต้องคอยรับพลังที่ต้องเหลือก่อนจากท่านแม่ของเธอนะเรา4 คนนี่แหละจะให้พลังกับเธอเองเธอจะดูดรับพลังจากพวกเราได้เต็มที่เพียงคนเดียวแต่ว่าเราน่ะอยากจะกลับบ้านกันแล้วหากเธอนำทางให้เราออกจากที่นี้ได้นะพวกเราสัญญาว่าจะคอยเติมพลังให้กับเธอตลอดไปเธอจะไม่แก่ไม่ตายเรารู้นะว่าเธอรู้ดีว่าทางลัดที่จะออกจากที่ตรงนี้น่ะไปทางไหนใช่ไหมเร็วสิปัทมารีบตัดสินใจไว้ก่อนที่เจ้าแม่ลินลานีจะกลับมาเมื่อจันทร์ลับฟ้านะและแทบจะไม่ต้องคิดนานคล้ายกับว่าปัทมามีความคับแค้นใจที่จะอยู่ณที่แห่งนี้ถ้าท่านเชิดสัญญาว่าจะเอาปัทมาไปด้วยนะแล้วก็ได้อยู่ร่วมกับท่านปัทมาจะนำทางให้เองเธอตอบอย่างชาญฉลาดเล่นเอาทุกคนมองตากันดำรงได้สบตาเชิดพร้อมกับพยักหน้าดังนั้นเชิดจึงตอบว่าได้เลยปัทมาฉันจะเอาเธอไปด้วยอย่างแน่นอนและหลังจากมื้อค่ำแค่ชั่วโมงเดียวเราสาวๆก็เข้ามาปรนนิบัติและก็ดูดพลังจากคนทั้ง4อย่างปรีเปรมทั้งหมดรออยู่จนผู้หญิงเหล่านั้นได้กลับไปยังเรือนของตนแล้วปัทมาที่ยังรออยู่ก็ได้นำทุกคนหลบออกจากกระท่อมแต่ละหลังทันทีโดยเดินนำไปด้านหลังเรือนใหญ่ของลิลานีณ
ณที่ตรงนั้นมีต้นไม้ใหญ่ยืนต้นอยู่ตระหง่านมีโพรงกว้างอยู่ภายในต้นไม้แต่เธอก็ชี้ให้ทุกคนเข้าไปในโพรงนั้นที่แท้มันเป็นโพรงที่เชื่อมกับทางเดินใต้ดินซึ่งลึกและคดเคี้ยวและเมื่อทุกคนได้นำแว่นมาสวมใส่ก็ทำให้สามารถมองเห็นสภาพแวดล้อมภายในได้อย่างชัดเจนมันเป็นทางเดินที่มนุษย์ขุดเจาะขึ้นมาและคงจะนานแล้วไม่ต่ำกว่า 400-500 ปีเป็นแน่ปัทมาได้อธิบายว่าเป็นทางลัดสำหรับหลบหนีศัตรูเผ่าอื่นๆที่มีอยู่มากมายในภูเขาแห่งนี้แต่พวกเขาสามารถที่จะปิดบังตัวเองได้ด้วยพลังแห่งพวกเขาที่มีอยู่บางเผ่าเขามีญาณอันเก่งกล้าคนที่จะรู้ทางลัดนี้ได้นั้นต้องเป็นคนชั้นปกครองเท่านั้นและเธอเองมีศักดิ์เป็นลูกของหัวหน้าคนเก่าแต่ว่าถูกพ่อของลินลานีแย่งและก็ฆ่าพ่อของเธอต้องอยู่อย่างคับแค้นใจจนเมื่อ3 ปีที่แล้วพ่อของลินลานีได้ตายลงไปเพราะว่าไม่มีที่ดูดพลังจากสาวๆต่างแดนลินลานีจึงได้ปกครองพวกจมูกโตสืบแทนจากพ่อของเธอเมื่อทุกคนเดินกันจนออกมาถึงปากทางที่เป็นหลุมลึกซึ่งมีต้นไม้ขึ้นปกคลุมโดยรอบก็ปรากฏว่าที่ขอบหลุมที่มีลักษณะเหมือนบ่อร้างนั่นครับมีต้นเสน่ห์จันทองขึ้นเต็มไปหมดดำรงไม่รอช้าก็รีบถอนต้นจันทองนับ10 ต้นใส่ในกระเป๋าเป้ทันทีก็เอาม้วนบีบไม้ต้นทั้งหมดยัดแน่นอยู่ในถุงพลาสติกก่อนที่จะเอาใส่เป้บรรยากาศได้สว่างไสวเมื่อทุกคนแงนหน้าขึ้นมองบนท้องฟ้าพวกเขาก็เห็นพระจันทร์เต็มดวงสว่างจ้าเต็มที่และหลังจากนี้ไม่กี่นาทีดวงจันทร์นั้นก็คงจะลาท้องฟ้านับโรงใจหายว่ารีบร้องบอกคนทั้งหมดว่าเร็วเข้าพวกเราดวงจันทร์จะลาฟ้าแล้วนะรินลานีนะต้องออกจากบำเพ็ญพลังจิตแล้วและป่านนี้ก็คงใกล้จะถึงกระท่อมแล้วล่ะปัทมาเธอรีบนำพวกเราไปที่สะพานข้ามเหวด่วนเลยนะเชิดร้องสั่งและปัทมาก็นำพาทุกคนออกเดินทางอย่างเร่งรีบจากหลุมร้างทางออกเธอเดินตัดลัดออกจากแนวป่าแต่ว่ายังไม่ทันถึงสะพานปัดดนตัดท้องฟ้าที่สว่างด้วยแสงจันทร์ก็กลับมืดมิดลงเรื่อยๆคล้ายกับโดนอะไรสักอย่างได้บดบังไว้มีเสียงพึบพับเหมือนนกใหญ่บินและทุกคนก็ได้เห็นว่าที่ท้องฟ้าด้านตะวันตกได้มีร่างของนกยักษ์ตัวหนึ่งแต่ปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วนกยักษ์ได้ส่งเสียงคำรามดังกึกก้องแต่ให้นรกเป็นพยานด้วยเถิดแต่เมื่อเสียงร้องนั่นมันกลับเป็นเสียงของมนุษย์ชัดๆเพราะว่าถ้าจะให้ถูกต้องก็คือมันเป็นเสียงของรินลานีนั่นเองจะหนีไปไหนพวกทรยศปีนางปัทมาพวกแกต้องกลับไปอยู่กับข้าไปโปรนเปรอข้าจงกลับมาจงกลับมาหนีให้ไวที่สุดรุ่งทองร้องก้องแล้วก็สัดกระสุนเข้าใส่นกจำแรงทันทีเอาประโยชน์กระสุนปืนไม่สามารถที่จะทำอะไรนกยักษ์ได้เลยนกยักษ์รู้ว่ารินลานีจำแรงแต่บินชวัดเฉวียนใกล้จะถึงอยู่เต็มทนและปัทมาก็วิ่งมาถึงสะพานไม้จนได้เร็วเถิดท่านแค่ข้ามสะพานแห่งนี้นางก็จะทำอะไรไม่ได้แล้วอำนาจมนตรามีอยู่ในขอบเขตฝั่งของเราเท่านั้นปัทมาพูดและดำรงก็เป็นคนแรกที่ได้ก้าวขึ้นบนสะพานเขารีบวิ่งข้ามไปอย่างรวดเร็วเชิดได้บอกให้จับเชือกแล้วให้วิ่งไปเร็วๆเชือกที่เขาได้ผูกเอาไว้ก่อนหน้าแล้ว2 เส้นและทันใดลินลานีก็บินมาถึงซะแล้วนางได้ทลาร่อนลงพร้อมกับออกคำสั่งกลับไปที่ชมรมของเราให้หมดเดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นข้าจะไม่ปราณีแล้วนะและแล้วร่างของนกยักษ์ก็กลับขยายใหญ่ขึ้น
พร้อมกับได้สยายปีกบางทางออก ที่จะตรงไปยังสะพานในขณะที่ในตาของมันก็จับจ้องไปยังปัทมาเขม็งอย่างโกรธจัด อีนางปัทมาแกจะกล้ามากนะที่ทรยศข้า ใครทรยศแกปัทมาโต้ตอบพวกแกต่างหากที่ทรยศพ่อข้าแย่งอำนาจพ่อข้าและก็ฆ่าพ่อของข้าแล้วก็ยังมีหน้ามากล่าวอีกหรือว่าข้าทรยศช่างน่าละอายซะนี่กระไรปัทมาโต้ตอบอย่างรุนแรงรินลนีชะงักนึกไม่ถึงว่าปัทมาจะพูดออกมาแบบนั้นจนดูเหมือนหล่อนจมอยู่ในภวังค์แห่งความครุ่นคิดและปานก็ไม่ปล่อยโอกาสนั้นให้ลอยไปก็คว้าระเบิดควันในย่ามออกมาแกะสลักแล้วก็คว้างไปที่นกยักษ์ลินลนีทันทีเสียงดังโตกลุ่มควันสีเข้มลอยกระคลุ้งท่ามกลางแสงจันทร์ที่ยังคงมีอยู่และปานก็ตะโกนขึ้นสุดเสียงวิ่งรอดขามันเร็วไปทุกคนวิ่งรอดวางขานกหรือว่าวางขาของราณีนามว่าลินลนีไปอย่างสุดฝีตีนโดยใช้ผ้าปิดจมูกกันสำลักควันรวมทั้งปัทมาที่เชิดได้สอนไว้ล่วงหน้าทุกคนรีบไต่สะพานไม้โดยจับเชือกและพากันวิ่งอย่างแข่งกับความอยู่รอดในที่สุดปัทมาเชิดลุงทองและปานก็ข้ามผ่านมาได้อย่างหวุดหวิดส่วนดำรงได้ข้ามมาก่อนแล้วในช่วงที่นกยักษ์กำลังร่อนลงนั่นเองทุกคนได้หันมองกลับไปก็เห็นลินลนีได้โผล่ขึ้นท้องฟ้าอย่างโผล่เพและปิดตาอยู่คงจะแสบตานางได้บินวนเวียนพยายามจะข้ามหุบเหวมาแต่ก็ไม่สามารถที่จะบินข้ามมาได้คงจะเป็นเพราะว่าอำนาจมนต์ของนางมีแค่รัศมีฝั่งโน้นเหมือนที่ปัทมาได้อธิบายก่อนหน้านางร้องอย่างข้างแค้นและเศร้าส้อยเสียงร้องนั้นยาวก่อนจะค่อยๆบินหายไปทางถิ่นที่อยู่ของนางอย่างช้าๆในที่สุดทุกคนมองตามอย่างเงียบงันและก็เศร้าส้อยเชกเช่นกันการเดินทางกลับได้เริ่มต้นขึ้นในเช้าวันใหม่และสายๆของอีกวันทุกคนก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัยว่านเสน่ห์จันทองหรือว่าว่านจันทองได้ส่งถึงปู่ของดารินเมียสาวร่างอวบของดำรงและท่านก็อาการดีขึ้นทันตาเห็นส่วนปัทมาก็ได้อยู่กินกับเชิดตามที่เชิดได้ให้สัญญาไว้และทุกๆวันพระจันทร์เต็มดวงปัทมาก็จะมีความต้องการที่พรุ่งพล่านสุดขีดเธอจะมีความต้องการตลอดทั้งคืนด้วยฤทธิ์มายาของดวงจันทร์จนเชิดถึงกับปากโกรกหมดเรี่ยวหมดแรงและชั่วเวลาไม่กี่ปีผมเผ้าบนหัวของเขาก็ขาวโพลนไปทั้งหัวในขณะที่ดำรงเมื่อถึงวันพระจันทร์เต็มดวงหูของเขาก็จะแววได้ยินเสียงกู่ร้องของลินลนีทุกครั้งให้กลับไปหาเธอเขาได้ยินเธอพร่ำเพ้อทุกครั้งว่ายังรอเขาอยู่ยังรอเขาอยู่ทุกชาติทุกภพและทุกลมหายใจเขาได้ยินแบบนั้นทุกครั้งในวันพระจันทร์เต็มดวงโอ้หรือว่านี่จะเป็นด้วยเดชฤทธิ์แห่งตัณหาแห่งพระจันทร์นั่นเองจบบริบูรณ์